สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของระบบไฟนะครับระบบไฟในทีวีเนี่ยนะครับอย่างเช่น LG นะครับ Samsung นะครับเดี๋ยว Samsung จะพูดในคลิปถัดๆไปนะครับเพราะว่าในตอนที่ผมตรวจซ่อม LG เนี่ยนะครับระบบจ่ายไฟมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับระบบ Power On ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอผมไปตรวจซ่อมทีวี Samsung Plasma เนี่ยนะครับพบว่าระบบการเปิดเครื่องเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยจึงทำให้ผมนะต้องมาทำคลิปแล้วก็ทำไมผมถึงต้องมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าการเช็คลำดับการ power on เนี่ยนะครับการเช็คไฟ power on การเช็คไฟ standby เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะตรวจซ่อมอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับเพราะว่ามันจะจำแนกแผงนะครับแผงไหนดีแผงไหนเสียนะประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ LG ก่อนนะครับเท่าที่ผมทำได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับลำดับแรกเลยนะครับถ้าเราเสียบไฟบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะผ่านชุดไดโอดบิดชุดฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ชุด PFC นะครับวิ่งเข้ามาเก็บประจุที่ C 400 โวลต์นะครับชุดตั้งแต่ก่อน 400 โวลต์เนี่ยนะครับผมยังไม่ขอพูดถึงนะครับเพราะว่าอันนั้นผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับหรือถ้าไม่รู้ก็ศึกษาเพิ่มได้นะครับชุดพวกนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ชุด PFC ชุดไฟเข้าชุดไดโอดบิดนะมันก็มีไม่กี่อย่างตรงนั้นอ่ะตรงนั้นถ้าเสียซ่อมง่ายนะครับพวกไฟสูงก่อนที่จะมาเข้า4ตัวเก็บประจุ C 400 โวลต์เนี่ยนะครับถ้าเสียอย่างเช่นไดโอดช็อตนะครับหรือไดโอดบิดช็อตนะครับหรือฟิวขาดเนี่ยพวกนั้นมันเช็คง่ายนะครับแต่จะเช็คยากก็คือระบบที่หลังๆมาเนี่ยนะครับจะเช็คยากนะครับจุดที่ผมทำเส้นปะไว้เนี่ยนะครับจุดที่อยู่ในเส้นปะไข่ปลาเนี่ยนะครับเราเรียกว่าย่านไฟสูงนะครับหรือย่านไฟไฮโวลต์นะครับส่วนจุดที่อยู่นอกไข่ปลาเนี่ยนะครับเป็นจุดที่เราเรียกว่าไฟต่ำนะครับหรือไฟเย็นนะครับหรือไฟเย็นหรือไฟต่ำหรือไฟย่านบอร์ดประมวลผลนะประมาณนั้นนะครับเรามาเริ่มกันนะครับตั้งแต่ไฟ 400 โวลต์เข้ามาเนี่ยนะครับมาเก็บที่ตัวเก็บประจุนะครับจากนั้นในสเต็ปแรกเลยนะครับไฟนะครับจากนั้นในสเต็ปแรกเลยเนี่ยนะครับไฟ 400 โวลต์เนี่ยนะครับก็จะผ่านตัวหม้อแปลงมานะครับมารออยู่ที่ขาเดรนของทรานซิสเตอร์หรือมอสเฟตนะถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็เป็นขา C นะครับถ้าเป็นมอสเฟตก็คือขาเดรนนะครับจากนั้นมันก็ยังไม่ทำอะไรนะครับมันก็อยู่อย่างนี้นะครับมันรอให้ใครมาทำนะครับจะต้องรอคำสั่งอะไรต่างๆนะครับจะต้องรอชุดคำสั่งนะครับที่เราเปิดเครื่องเข้ามาเนี่ยนะครับจากนั้นอะไรในลำดับแรกเลยเนี่ยถ้ามันอยู่แบบนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนถูกไหมจากนั้นมันก็จะต้องมี IC ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่ทำงานก่อนนะครับ IC ตัวนั้นเราเรียกว่า IC ไฟ Standby นะครับไฟชุดแรกเลยเนี่ยนะครับจะมี IC อยู่ตัวหนึ่งนะครับจะทำหน้าที่นะครับสั่นสะเทือนหม้อแปลงตรงนี้นะครับ IC ตัวนั้นน่ะผมยกตัวอย่างให้ก็เป็นIC ตัวนี้นะ ICE 3BR 4765 JZ นะครับ IC ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เขย่าตรงนี้นะครับเขย่าตรงนี้นะครับลงกราวไปนะครับข้างใน IC ตัวนี้ก็จะมี MOSFET คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับคล้ายๆตรงนี้นะแต่ข้างใน IC เนี่ยนะครับจะมีระบบสัญญาณ PWM ในตัวเองนะครับในสเต็ปแรกนะครับที่เขารับไฟ300เข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับด้วยตัวของเขาเองนะครับยังไม่ต้องมีไฟ VCC เลี้ยงมันก็ทำงานแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าข้างในตัว IC ตัวนี้นะครับมันจะมีระบบStart Up Cell นะครับ Start Up Cell นะเวลาที่ไฟผ่านหม้อแปลงมาเนี่ยนะครับมันก็จะเข้า Start Up Cell นะครับจากนั้นก็ Start Up Cell ก็จะส่งไฟให้ VCC อัตโนมัติตรงนี้เลยนะครับส่งให้ VCC อัตโนมัติอาจจะเด้งขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถย้อนขึ้นไปได้นะเพราะว่าอะไรนะครับมันมีไดโอดคอมอยู่นะครับ Start Up Cell นะครับจะส่งไฟประมาณสักเท่าไหร่5โวลต์นะครับ5โวลต์ให้ทำงานได้ก่อนนะครับจากนั้นสัญญาณ PWM นะครับก็จะเกิดการประมวลผลจากนั้นก็จะเกิดการประมวลผลอยู่ข้างในเนี่ยนะครับจะส่งสัญญาณ PWM ในชุดที่2เนี่ยนะครับเพื่อไปทิม MOSFET ที่อยู่ในตัว IC นั่นแหละนะครับทิม MOSFET ปั๊บไฟขาเดนนะครับก็จะกระชากลงกราวมากขึ้นนะครับพอกระชากลงกราวมากขึ้นเกิดอะไรครับ
เกิดการเหนี่ยวนำอยู่ตรงนี้นะครับไฟก็จะวิ่งไปตรงนี้ครับเป็นไฟสแตนบายนะพอตรงนี้เขย่านะครับไฟก็จะวิ่งข้ามมาฝั่งนี้ได้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นไฟสแตนบาย 3.5 โวลต์นะครับอาจจะเป็นไฟสแตนบาย 5 โวลต์นะครับก็เป็นได้นะครับประมาณนั้นนะจากนั้นนะครับในขณะเดียวกันฝั่งนี้นะครับก็ได้ไฟนะครับก็จะเกิดการเหนี่ยวนำที่เป็นหม้อแปลงที่แยกขดไปย้อนกลับไปเข้าระบบเดิมเนี่ยระบบไฟไฮโวลต์เนี่ยแหละนะครับมันก็จะมีไฟชุดหนึ่งไปนะครับเราเรียกว่าหม้อแปลงชุดไฟ24นะครับมันจะรวมอยู่ในหม้อแปลงตัวเดียวกันเลยนะครับหม้อแปลงตัวนี้เราเรียกว่าหม้อแปลงแยกขดนะครับแยกขดหม้อแปลงแยกขดprimary นะครับขด primary อาจจะเป็น2ขดนะครับที่ผูกกันไว้นะครับพอตรงนี้เขย่าเนี่ยไฟก็จะข้ามฝั่งไปตรงนี้ไปได้นะครับตรงนี้ก็จะได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้2ฝั่งเลยนะครับก็จะย้อนกลับมาเข้าไฟสูงนี่แหละก็จะกลายเป็นกราวไฟสูงนะครับเป็นไฟ24โวลต์นะครับอีกชุดหนึ่งไปไหนนะครับพอไฟตรงนี้พอได้ไฟ24โวลต์เข้ามาเนี่ยมันก็จะไปไหนครับมารอที่ไหนพอได้ไฟ24โวลต์เนี่ยมันก็มารอที่ขา C นะครับก็ยังไม่ทำอะไรนะครับก็รอออปโตมาได้นะถ้าออปโตตัวนี้ยังไม่ได้นะครับไฟก็ยังไม่ข้ามไปนะครับกว่าที่ออปโตตัวนี้จะมาได้นะครับเราก็ไปไล่วงจรต่อนะครับจากนั้นไฟอีกชุดหนึ่งก็จะวิ่งออกจากขด primary นี่แหละนะครับชุดไฟ24ผ่านบิดไดโอดนะครับก็จะกลายเป็นไฟกระแสตรงเป็นไฟ24โวลต์นะครับ24โวลต์ไปไหนนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นเซลล์ไบอัสเห็นไหมครับระบบเซลล์ไบอัสเนี่ยนะครับที่เราได้ศึกษากันไปเรื่องของการไบอัสทรานซิสเตอร์ในหลายๆรูปแบบหรือการไบอัสมอสเฟตในหลายๆรูปแบบนะที่ยอดนิยมในวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับระบบเซลฟ์ไบอัสเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้นะก็ใครไม่ทันก็ไปดูได้นะครับเป็นระบบจ่ายไฟด้วยตัวเองนะครับถูกรักษาแรงดันไว้ที่20.8 โวลต์นะสมมตินะอาจจะเป็น22หรือ21หรือ19โวลต์ก็แล้วแต่นะครับแต่ในที่นี้เขาจะรักษาแรงดันไว้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น24ใช่ไหมตรงนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะกลายเป็น20นะครับ20โวลต์นะโดยประมาณ20โวลต์ก็วิ่งเข้าไปที่ไหนครับนี่ครับวิ่งเข้ามาเลี้ยงชิปสแตนบายจากนั้นไฟสแตนบายก็ได้ไฟมากขึ้นแล้วพอได้ไฟมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะสามารถสปีดสัญญาณได้มากขึ้นเขาก็จะทำงานได้เต็มที่เต็มพลังนะครับเต็มที่เต็มพลังเนี่ยนะครับก็จะได้สัญญาณออกไปได้ดีนะครับไฟตรงนี้ก็จะออกไปได้สวยงามนะครับจากนั้นพอไฟตรงนี้เขาสามารถได้ตัวเองได้แล้วเนี่ยนะครับ IC Standby ก็จะทำงานแบบเพิ่มพลังงานมากขึ้นนะครับก็จะมีการได้สัญญาณ PWM เนี่ยได้สวยงามได้หนักแน่นได้เป็นจังหวะมากขึ้นนะครับจากนั้นไฟ 3.5 โวลต์เนี่ยก็จะวิ่งข้ามฝั่งไปได้นะครับก็จะกลายเป็นไฟที่มีความนิ่งความเรียบนะครับจากนั้นไฟ 3.5 โวลต์สแตนบายไปไหนบ้างนะครับไฟชุดนี้สำคัญมากนะครับไฟชุดสแตนบาย3โวลต์5โวลต์เนี่ยนะครับมันเป็นไฟที่ต้องไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยง CPU หรือ EC นะครับหรือ IC นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ CPU เนี่ยนะครับผลิตไฟสวิตช์ออกมาให้เรารอให้เรากดนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าไฟสวิตช์นะครับถ้าวัดดูแล้วไฟสวิตช์ไม่มาเนี่ยนะครับไฟสวิตช์ไม่มีเนี่ยนะครับเราก็มาเช็คดูว่าไฟเข้า CPU ไหมนะครับหมายถึงไม่ใช่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึง CPU คอมพิวเตอร์นะครับและในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึง EC คอมพิวเตอร์นะแต่เราพูดถึงรวมๆนะครับเราพูดถึงคือหน่วยประมวลผลที่สามารถสั่งการเปิดเครื่องได้นะประมาณนั้นหน่วยประมวลผลที่จะเป็นคนสั่งเปิดเครื่องได้นะครับก็คือ CPU EC หรือ IC หลักนะจากนั้นอะไรครับไฟมาเลี้ยง CPU จากนั้นถ้า CPU ตัวนี้ไม่เสียนะครับเขาจะสามารถผลิตไฟสวิตช์ออกมาให้เราได้ถ้า CPU ไม่เสียนะไฟสวิตช์จะต้องมีนะครับถ้าวัดดูไฟสวิตช์ไม่มีตำแหน่งพวกสวิตช์นะครับจะเป็นอะไร3.3 โวลต์ไฟสวิตช์ออน 3.3 โวลต์ไฟรีโมทอะไรอย่างเงี้ยถ้าไฟพวกนี้ไม่มีนะครับ CPU
ก็แสดงว่า CPU เนี่ยไม่ทำงานหรือเสียเข้าไปแล้วนะครับพอ CPU เสียหรือไม่ทำงานเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดเครื่องได้เลยเพราะอะไรนะครับเพราะว่า CPU เนี่ยจะต้องรอให้เรากดสวิตช์ก่อนพอกดสวิตช์ปั๊บสัญญาณตรงนี้จะกลายเป็นโลพอโลปั๊บเขาจะเรียนรู้ว่าถ้าตรงนี้เป็นโลเมื่อไหร่นะครับเขาจะทำหน้าที่ผลิตไฟส่วนหนึ่งวิ่งขึ้นไปไดร์ระบบพลังงานหลักอะไรแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดตรงนี้นะเรามาตรงนี้ก่อนนะครับระบบไฟสแตนด์บายนะครับจากนั้นนะครับพอได้ไฟชุดแรกมาแล้วเนี่ยนะครับไฟก็จะวิ่งเข้ามาตรวจสอบนะครับวิ่งเข้ามาตรวจสอบนะก็จะมาผ่านออโต้นะครับก็จะรอให้ซีเนอร์ไดโอดที่โปรแกรมได้เนี่ยตรงเนี้ยทำหน้าที่ควบคุมแรงดันลงกล่าวนะครับจะเป็นการควบคุมแสงนะครับว่าจะให้แสงเนี่ยนะครับผ่านได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแสงเนี่ยจะส่องผ่านได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับชุดโปรแกรมตรงนี้จะเป็นตัวกำกับนะครับก็เราเรียกว่าชุดreference นะครับชุดอ้างอิงตรงนี้นะครับจะทำหน้าที่แบ่งแรงดันเป็นส่วนมากจะเป็นอัตราส่วนนะครับอัตราส่วนตรงนี้นะครับส่วนมากเลยนะครับ R2 เนี่ยตรงนี้นะเขาเรียกว่า R2 จะน้อยกว่า R1 นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่านะครับบางครั้ง IC เนี่ยนะครับเขาจะสามารถทำงานได้เขาจะสามารถได้พลังงานสูงสุดได้ออกมาที่10โวลต์ถ้าบวกกับหม้อแปลงตัวนั้นนะครับตามสูตรนะหมายถึงว่าตอนที่เขาจะผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมาเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีการลอง IC ตัวเนี้ยลองเอา IC ตัวเนี้ยนะครับมาบวกกับ transformer ตัวนี้ดูจากนั้นก็ลองเหนี่ยวนำดูนะครับลองเหนี่ยวนำดูเสร็จปั๊บตอนที่ยังไม่ฟีดแบ็กเนี่ยนะได้ออกไปสิถ้าบวกกับหม้อแปลงตัวนี้แล้วไฟฝั่งนี้จะได้เท่าไหร่ยกตัวอย่างตอนที่ยังไม่ดึงฟีดแบ็กนะตอนที่ยังไม่ดึงฟีดแบ็กนะครับออก10โวลต์สมมุตินะออก10โวลต์นะครับคราวนี้ตอนที่เขาผลิตเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าตรงนี้ถ้าไม่มีการดึงฟีดแบ็กใช่ไหมมันออก10โวลต์นะครับถ้ายังไม่ดึงฟีดแบ็กนะออก10โวลต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำไงก็ได้ให้ตัวเนี้ยฟีดแบ็กตรงนี้มันจะมีค่า5โวลต์อยู่นะครับเป็นโวลต์เตจเรฟเฟอเรนซ์นะครับขาฟีดแบ็กตรงนี้ข้างในเนี่ยจะมีตัวเปรียบเทียบแรงดันนะครับหรือตัว operate amplify นะครับหรือตัว op amp หรือตัวเปรียบเทียบนะครับหรือตัว comparator นะครับ comparator ที่แปลว่าเปรียบเทียบนะครับอาจจะมี AND gate นะครับหรืออาจจะมี OR gate นะครับหรืออาจจะมี SOR gate นะครับก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่านั้นมันเกินจินตนาการของผมไปหน่อยนะครับตอนนั้นเราลึกไปนะครับเราจะไม่พูดกันนะครับเดี๋ยวพูดไปก็จะลงน้ำลงท่งไป นะครับก็ประมาณนั้นก็เอาไอ้ที่เข้าใจก่อนนะครับฟีดแบ็กตรงนี้นะเขาจะมีแรงดันตั้งไว้อยู่ที่5โวลต์นะครับสมมุติว่าถ้ายังไม่มีการดึงฟีดแบ็กลงเนี่ยถ้าฟีดแบ็กเนี่ยนะครับมีค่า5โวลต์นะไฟตรงเนี้ยถ้าบวกกับตัวหม้อแปลงตัวเนี้ยไฟจะออก10โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะเอา10โวลต์เนี่ยแหละมาเป็นตัวตั้ง10โวลต์มาตั้งเสร็จปั๊บเขาต้องการให้ไฟตรงนี้ออกเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าข้อนี้นะครับเราจะใช้ไฟตรงนี้3โวลต์นะครับเราจะให้ไฟตรงนี้มีค่า3โวลต์3.5 นะ3.5 นะครับ3.5 คิดเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ของ 10% นะครับก็คิดเป็น1:3นะสมมตินะครับ1:3นะครับคราวนี้สูตรของการแบ่งแรงดันอันนี้คือ R1 นะครับอันนี้คือ R2 นะครับสูตรของการแบ่งแรงดันก็คือ R2 หาร R1 บวก R2 นะครับตอนแรกคือเรายังไม่รู้ค่า R อะไรเลยนะสมมตินะอันนี้ผมเขียนไว้เพราะผมรู้แล้วแต่ถ้าเรายังไม่รู้ค่า R ไหนเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงนะครับเราก็ยกมาสักเราก็แทนค่าลงไปสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับเราจะให้อะไรก่อนล่ะนะครับเราจะให้มีอัตราส่วน1:3เนี่ยนะครับมันถึงจะได้ 3.5 โวลต์นะเราจะต้องสูตรการแบ่งแรงดันก็คือ R2 เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นี่คือ R2 นะครับผลรวมของ R1 บวก R2 เนี่ยนะครับก็เท่ากับ3เนี่ยตัวนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับ
สมมุติว่า R2 เท่ากับ 1K แล้วกันนะครับ 1K นะก็เป็น 1,000 นะครับ 1,000 เราได้ R2 แล้วนะหารอะไร R1 เรายังไม่รู้ใช่ไหมเราก็บวกไว้ก่อนนะครับเรายังไม่รู้เราก็ยังไม่ต้องเขียนแต่ R2 นี่คือเท่าไหร่แน่ R2 คือเท่าไหร่ครับ R2 ก็เท่ากันนะครับก็เท่ากับ 1,000 นะใส่ไป R2 เท่ากับ 1,000 สมมติว่า 1,000 เนี่ยคือ1นะครับ 1,000 คือ1นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้3ก็เท่ากับ 3,000 ถูกไหมเพราะฉะนั้น 1,000 บวกอะไรได้ 3,000 ก็เท่ากับ 2,000 นะครับนี่แบบนี้นะครับการหาค่า R นะครับการแบ่งแรงดันนะเราได้มาแล้วนะครับเราได้มาแล้วนะครับสูตรของการแบ่งแรงดันก็เป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเราได้อัตราส่วนมาแล้วอันนี้ก็คือ R อะไร R2 เราได้ R1 ก็คือ 2,000 เนี่ยเราได้มาแล้วอันนี้คือ R1 อันนี้คือ R2 เพราะฉะนั้น R1 เท่ากับเท่าไหร่ครับก็เท่ากับ 2,000 เห็นไหม R1 ก็ R1 เท่ากับ 2,000 ใช่ไหมครับจากนั้น R2 เท่ากับเท่าไหร่ R2 ก็เท่ากับ 1,000 เห็นไหมครับก็จะได้แรงดันออกมาตรงนี้นะครับที่ 30% 30%นะครับนี่แหละคำว่า 30% นี่แหละมันจะมาทำให้ซีเนอร์เดลตัวเนี้ยกินแรงดันตรงนี้ลงมาเนี่ยทำหน้าที่รักษาไว้ที่ 30% ตลอดนะครับ 30% ตลอดแสงตรงนี้จะส่องผ่าน 30% ตลอดพอแสงตรงนี้ส่องผ่าน 30% ตลอดนะครับเกิดอะไรขึ้นกระแสตรงนี้ก็จะผ่านได้ 30% 30% เกิดอะไรขึ้นครับ 30% 5 โวลต์ก็จะหายไป 30% 5 โวลต์คูณ 30% ได้เท่าไหร่ครับ5 โวลต์คูณ 30% นะครับแล้วก็เอาเครื่องคิดเลขมานะครับก็จะหายไป 1.5 นะครับหายไป 1.5 หายไป 1.5 โวลต์ละจากนั้นฟีดแบ็กจะเหลือค่าเท่าไหร่นะครับ5 โวลต์หายไป 1.5 ก็จะเหลือค่าเท่าไหร่ครับฟีดแบ็กก็จะเหลือ 3.5 โวลต์นะนี่คือการเทคนิคการดึงฟีดแบ็กนะครับเทคนิคการดึงฟีดแบ็กนะวิธีการดึงฟีดแบ็กนะครับชุดซีเนอร์เดลตรงนี้ไม่ว่าแรงดันตรงนี้จะมาเท่าไหร่ก็ช่างซีเนอร์เดลตัวนี้มันสามารถส่องแสงได้ 100% นะครับไม่ว่าแรงดันตรงนั้นจะมา2 โวลต์ 10 โวลต์หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราโปรแกรมตรงนี้ให้ส่องแสงแค่ 30% นะครับฟีดแบ็กก็จะหายไป 30% จากนั้นสัญญาณ PWM เนี่ยจะถูกผลิตออกมา 30% ไฟตรงนี้ก็จะออกเป๊ะๆนะครับเป๊ะๆจาก10 โวลต์เนี่ยจาก10 โวลต์ลงมาที่ 30% ก็จะเหลือประมาณ 3.5 โวลต์นะโดยประมาณนะครับอันนี้คือวิธีการคำนวณโดยประมาณนะหลักการคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมคิดไว้นะครับผิดถูกยังไงนะครับอาจจะไม่ตรงตามหลักที่ควรจะเป็นนะครับแต่ว่าอันนี้คือหลักคิดของผมนะครับผมก็แค่นำเสนออีกแบบวิธีหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้ลองไปคิดดูนะครับลองไปคิดลองไปทำตามนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องทดสอบนะครับผมยังไม่ได้ทดสอบนะ IC ตัวนี้ผมมีเดี๋ยวผมทำชุดboost converter ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้เหนี่ยวนำออกมาให้ดูนะครับตรงนี้นะตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทดสอบเอา TL431 นั่นแหละนะมาโปรแกรมผ่านออโต้เนี่ยดูซิว่าไฟจะออก 3.5 โวลต์ไหมนะโดยประมาณนะครับโอเคนะครับหลักการคร่าวๆของการดึงฟีดแบ็กนะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับพอฝั่งนี้นะครับป้อนกลับไปนะครับว่าต้องการใช้ไฟ 30% ฝั่งนี้ก็จะผลิตออกมา 30% นะครับตามที่เขากำหนดนะครับตามที่เขากำหนดมันก็จะไปโป๊ะเช๊ะกันพอดีครับหมายความว่าตอนแรกฝั่งนี้ยังไม่รู้หรอกนะครับว่าฝั่งนี้เขาต้องการใช้ไฟเท่าไหร่ตอนแรกเนี่ยที่ IC PWM เนี่ยทำเนี่ยเขาจะผลิตไฟออกมาต่ำๆก่อนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นแหละคือหน้าที่ของ Startup Cell Startup Cell จะผลิตออกมาปั๊บเนี่ยตรงนี้จะได้ไฟก่อนปั๊บเนี่ยวิ่งมาอะไรครับสมมติว่าตรงนี้ปล่อยเป็น10 โวลต์ระดับเล็กๆแหละ10 โวลต์ที่มีแรมเล็กๆมาเนี่ยสมมตินะ
เมื่อเขาได้คำนวณมาแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยออกมานะครับจากนั้นมันมาโดนตรงนี้กำกับไว้ส่องแสงได้แค่ 30%เนี่ยตรงนี้ก็จะหายไปอัตโนมัติเลยหายไปณทันทีทันใดเลยตรงนี้จะหายไป5โวลต์หายไป 1.5 ก็เหลือ 3.5 โวลต์นะโดยประมาณมันก็จะทำงานด้วยความเร็วอะครับมันแทบเรามองแทบไม่ทันไซเคิลของมันนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับวิ่งไปป้าป้อนกลับมาวิ่งไปป้าป้อนกลับมาวิ่งไปป้าป้อนกลับมานะครับจากนั้นไฟ CPU เมื่อได้5โวลต์ไปก็จะไปผลิตไฟสวิตช์ออกมาให้เรากดตรงนี้นะครับเราเป็นคนกดนะครับตรงนี้นะตอนที่เรายังไม่กดนะไฟตรงนี้จะมีค่าไฮอยู่นะครับพอเรากดปั๊บไฟตรงนี้จะกลายเป็นโลนะครับจากนั้นการกดสวิตช์เปิดก็คือกดปุ๊บแล้วปล่อยใช่ไหมพอเราปล่อยตรงนี้ก็จะกลายเป็นไฮเหมือนเดิมนี่แหละครับ CPU เนี่ยเขารับรู้ว่าตรงนี้ครับเขารับรู้ตรงนี้เลยนะครับว่ามีการเปิดแล้วเขารับรู้ตรงเนี้ยที่มันหายไปนี่แหละนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสัญญาณนาฬิกาแล้วเนี่ยสมมุตินะมันเปรียบเทียบกับสัญญาณนาฬิกาแบบนี้นะครับแบบนี้นะเขาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับถ้ามีการหายไปนะครับตรงนี้นะ CPU รับรู้ว่าตรงนี้หายไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละรู้เลยว่ามีการเปิดเครื่องปั๊บ CPU จะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับซึ่งใน CPU ก็จะมีโปรแกรมควบคุมอยู่นะครับจากนั้น CPU จะสั่งครับสั่งไฟชุดหนึ่งออกมานะครับเราเรียกว่าไฟ PS on นะครับสั่ง PS on ออกมาเนี่ยติ๊กทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับทำหน้าที่สั่งให้ระบบชุดเมนนะครับจ่ายการทำงานแล้วกระบวนการทำงานของเขาจะเป็นยังไงนะครับก็ตอนแรกเราได้ไฟสแตนด์บายมาแล้วนะครับไฟสแตนด์บายก็จะวิ่งมารออยู่แล้วเนี่ยมันวิ่งมารออยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมวิ่งมารอเสร็จปั๊บพอ CPU เนี่ยเป็นคนสั่งเปิดปั๊บจะสั่งไฟตรงนี้มีค่าไฮตลอดเลยมีค่าไฮตลอดนะครับพอเป็นไฮตลอดเนี่ยไฟตรงนี้นะครับก็จะวิ่งลงกาวพอไฟตรงนี้ลงกาวก็วิ่งไปได้เยอะนะครับจนตรงนี้นะครับส่องแสงออกมาพอไฟตรงนี้ครบวงจรนะครับครบกระบวนการที่กล่าวเนี่ยออปโตก็จะส่งแสงออกมาปั๊บก็จะทำให้ไฟตรงนี้ครับที่ชุดเมนของเขาที่เป็นชุด24นะครับชุด24ก็จะวิ่งมารอที่หน้าทรานซิสเตอร์ฝั่งไฟสูงเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็จะถูกอันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้เป็น 10K นะ10K หรือ 100K ก็ได้เราอาจจะเป็น 100K นะครับ 100K นะครับ 10K นี่กระแสสูงไปนะครับเพราะว่า IC มันใช้กระแสต่ำนะครับจากนั้นไฟตอนแรกที่ออปโตยังไม่ได้นะเขาก็จะมารอตรงนี้อยู่พอออปโตส่องแสงออกมาปั๊บไฟตรงนี้ก็จะวิ่งข้ามมาได้วิ่งข้ามไปไหนครับไบอาร์ทรานซิสเตอร์ต่อไบอาร์ทรานซิสเตอร์ต่อเกิดอะไรขึ้นไฟที่มารอตรงนี้อยู่แล้วนะครับเป็นไฟ24นะก็จะวิ่งผ่านทรานซิสเตอร์ได้นะครับผ่าน R2 โอห์มวิ่งเข้าไฟเลี้ยงชิป IC PWM ที่จะไปผลิตไฟไปผลิตสัญญาณพันธุ์เป็น12โวลต์กับ24โวลต์เนี่ยนะครับจากนั้น IC เมื่อเขาได้รับไฟเนี่ยเขาจะทำงานทันทีเลยทำงานทันทีเกิดอะไรขึ้นครับส่งสัญญาณ PWM ไปที่ MOSFET นะครับจากนั้น MOSFET ก็จะไปอะไรครับกระตุกนะครับกระตุกอะไรครับกระตุกหม้อแปลงนะครับให้เป็นจังหวะนะครับจากนั้นก็จะเกิดไฟวิ่งข้ามฝั่งไปฝั่งไฟเย็นนะครับเป็นไฟ12โวลต์เป็นไฟ24โวลต์นะโดยประมาณนะครับแล้วก็วิ่งเข้าชุดขับแผง LCD นะครับแผง LCD ก็จะส่องแสงออกมานะครับพอชุดพวกนี้ทำงานนะครับก็จะมีการส่งชุดคำสั่งมานะครับที่ EC CPU เมื่อรับรู้แล้วว่านะครับแผง LCD เนี่ยเขาได้รับไฟแล้วนะครับ CPU ก็จะส่งสัญญาณภาพออกไปนะครับเป็นจังหวะเขาอันนี้ก็คือลำดับการเปิดเครื่องนะครับของทีวี LG นะครับหรือทีวีรุ่นทั่วๆไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าทีวี Samsung เนี่ยการเปิดเครื่องจะไม่ใช่แบบนี้นะครับถ้ารุ่นต่ำๆเนี่ยอาจจะได้นะครับแต่ถ้ารุ่นที่เป็นพวกพลาสมาจอใหญ่แล้วยิ่งเป็นจอใหญ่มากที่มีอินเทอร์เน็ตได้ดูเอนเตอร์เทนได้อะไรเงี้ยนะครับระบบการเปิดเครื่องเนี่ยจะอาศัยกลไกเข้ามาอีกมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันในลำดับถัดไปนะครับแต่วันนี้เราเอาตัวนี้ก่อนนะครับ
เผื่อใครที่กำลังตรวจซ่อมอยู่แล้วก็เผื่อใครที่กำลังต้องการความรู้นะครับตัวนี้เลยนะครับก็เอาไปนะครับลำดับการเปิดเครื่องนะใครไม่เข้าใจนะครับก็แนะนำดูหลายๆรอบนะครับดูฟังนะครับแล้วก็แคปเจอร์หน้าจอนะครับแคปเจอร์ไดอะแกรมไปพิมพ์นะครับไปพิมพ์แล้วก็ไล่ดูนะครับนำไปตรวจเช็คงานจริงๆได้เลยนะครับตัวนี้เพราะว่าผมล่างมาให้จากทีวี LG 32 นิ้วที่ผมเพิ่งซ่อมไปเมื่อเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งลูกค้าไปแล้วก็ลูกค้าก็ใช้งานเรียบร้อยนะครับก็ทดสอบแล้วทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดีนะครับเดี๋ยวชุดป้อนกลับนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันในวันหลังนะครับเดี๋ยวผมพาทำชุดนี้เลยนะครับชุดไฟล์แบ็กคอนเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวผมพาทำเลยชุดไฟล์แบ็กคอนเวอร์เตอร์นะใครที่สนใจเรื่องคอนเวอร์เตอร์อยู่นะครับก็ห้ามพลาดนะครับแต่ว่า EP นี้เราจะใช้ IC สำเร็จรูปนะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับจะไม่ได้มีการใช้ IC สัญญาณเขียน PWM ออกมานะครับเพราะว่าตัวนั้นนะครับเราก็ไม่ได้ทำให้มันฉลาดมากนะครับเพราะว่ากลไกการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับมันจะต้องฝึกอีกมากนะครับผมเองก็ต้องฝึกนะครับแต่ว่าชุดแรกที่ผมทำมาเนี่ยผมเอาทำ Boost Converter นะครับก็เดี๋ยว Buck Converter ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยนะครับชุดไฟล์ Back Converter เดี๋ยวเราจะพามาพิสูจน์นะครับพามาทำกันนะครับเราจะพิสูจน์คือนะครับชุดแรกเลยที่ยังไม่มีการป้อนกลับเนี่ยเขาจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับวิ่งได้เท่าไหร่จากนั้นเราจะมาลองป้อนกลับดูนะครับป้อนกลับให้ออโต้เนี่ย200,000แค่ 10%หรือไม่ก็เรายังไม่ต้องเอาชุดออโต้ก็ได้เราทำให้ตรงนี้หายไป30%เนี่ยเราก็อาจจะมีการอะไรล่ะมีการแบ่งแรงดันลงกาวค่อยๆเลื่อน VR เนี่ย VR ปรับนะครับพอ VR ปรับปั๊บตรงเนี้ยถ้ามันเลื่อนตามเนี่ยแสดงว่าก็เข้าข่ายนะครับประมาณนั้นครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ